เคสป้านงตอนนี้นี่แล้วเกลก็มาชี้พี่สายพี่พายุป้านงก็เลยถามว่านี่พี่สายเขาเป็นอะไรเกลตอบว่าเผ็ด พี่สายเขาเผ็ดน้องปกป้องพี่ว่าพี่เผ็ดพี่ไม่ได้ร้องไห้พี่เผ็ด